คุณคิดว่าการเป็นคนที่กลัวเชื้อโรคขั้นสุดยอดชนิดที่ว่าแค่จับมือคนอื่นยังทำไม่ได้จะสามารถกลายมาเป็นพิธีกรและกรรมการระดับโลกที่ต้องเจอคนนับหมื่นคนได้ยังไงวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกชีวิตของผู้ชายที่เปลี่ยนความท้าทายในใจให้กลายเป็นความสำเร็จระดับ100 ล้านสวัสดีครับผมไอซ์จากไอซ์สไตล์ 4G ครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าข้อมูลที่เราเอามาเม้าท์มอยกันมันสุดจัดมากๆเพราะเราจะมาพูดถึงตำนานที่ยังมีลมหายใจแห่งวงการฮอลลีวูดคุณลุงอารมณ์ดีที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากรายการอเมริกาสก็อตทาเลนต์ใช่แล้วครับฮาวิแมนเดลแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเส้นทางชีวิตแกจะราบรื่นนะฮะเพราะเบื้องหลังรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั้นซ่อนเรื่องราวการต่อสู้และความพยายามสุดพีคเอาไว้เพียบเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับย้อนกลับไปวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1955 ณ เมืองโทรอนโต ประเทศแคนาดาเด็กชายฮาวเวิร์ด ไมเคิล แมนเดลได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวชาวยิวซึ่งจุดเริ่มต้นความไม่ธรรมดาของแกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับฮาวิมีภาวะสมาธิสั้นและมีพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจสูงมากมีเหตุการณ์ตอนน้องชายเกิดแกรู้สึกสูญเสียความสนใจจนเคยพลั้งมือดึงแขนน้องแรงไปหน่อยจนแขนหลุดเลยนะคุณผู้ชมนอกจากนี้แกยังซึมซับความหวาดระแวงเรื่องความสะอาดมาจากคุณยายทวดที่ชอบเอาพลาสติกมาคลุมเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นและขัดพื้นหน้าบ้านอย่างพิถีพิถันวีรกรรมความแสบวัยเรียนนี่ไม่ต้องพูดถึงโดนให้ออกจากโรงเรียนมัธยมถึง3 แห่งที่พีคสุดคือแกเคยปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่โรงเรียนไปเซ็นจ้างบริษัทรับเหมาให้มาต่อเติมอาคารเรียนซะงั้นสุดท้ายพอไม่ได้เรียนต่อแกก็เลยเริ่มต้นทำงานด้วยการเป็นพนักงานขายพรมตามบ้านครับผมแต่ใครจะไปรู้ว่าทักษะการเจรจาและการเข้าหาคนจากการขายพรมนี่แหละที่กลายเป็นรากฐานสำคัญในการเป็นนักแสดงตลกของแกในช่วงปลายยุค 70 ฮาวิเริ่มเล่นตลกเดี่ยวไมโครโฟนสไตล์แกนี่ไร้ขีดจำกัดและมีพลังงานสูงมากเอกลักษณ์ที่ทำให้คนจำแกได้แม่นคือการเอาถุงมือยางทางการแพทย์มาสวมหัวแล้วเป่าลมออกทางจมูกจนมันพองเป็นหงอนไก่พร้อมทำหน้าตกใจและอุทานซ้ำๆว่า what การแสดงสุดแปลกนี้ไม่ใช่แค่เทคนิคเรียกเสียงฮานะครับแต่นักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่านี่คือกลไกการรับมือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของแกจากอาการย้ำคิดย้ำทำที่รบกวนในหัวการทำให้ตัวเองและคนอื่นหัวเราะคือพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้แกผ่อนคลายได้ครับแล้วความสามารถนี้ก็ไปเตะตาโปรดิวเซอร์จนได้ไปออกรายการทีวีอเมริกาและเคยเป็นวงเปิดให้ศิลปินระดับตำนานอย่างเดวิด เลตเทอร์แมนและไดอาน่ารอสมาแล้วด้วยเข้าสู่ยุค 80 แกทำเซอร์ไพรส์วงการด้วยการผันตัวมารับบทแพทย์ห้องฉุกเฉินที่มีมุมแปลกๆในซีรีส์ดราม่าทางการแพทย์เรื่อง Sense Elsewhere แสดงยาวๆถึง6 ซีซั่นเลยฮะแต่ที่เจ๋งสุดๆคือความสามารถด้านการใช้เสียงคุณรู้ไหมว่าเสียงสิ่งมีชีวิตสุดน่ารักอย่างกิสโมในหนัง Gremlins หรือตัวละครหลายตัวในซีรีส์แอนิเมชัน Muppet Babies ก็คือเสียงของ Howie Mandel นี่แหละแถมต่อมาแกยังสร้างการ์ตูนเรื่อง Bobby's World ออกอากาศไปกว่า65 ประเทศทั่วโลกอีกด้วยแกมีความสามารถรอบด้านจริงๆครับแล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้แกดังพลุแตกไปทั่วโลกก็มาถึงในปี 2005 เมื่อ NBC เสนอตำแหน่งพิธีกรรายการเกมโชว์ Deal or No Deal ตอนแรกแกลังเลและไม่อยากรับงานนี้เลยนะเพราะสมัยนั้นดาราตลกมักไม่ค่อยผันตัวไปทำเกมโชว์แต่ภรรยาของแกช่วยเปิดมุมมองและสนับสนุนให้ลองเปิดรับโอกาสใหม่ๆผลปรากฏว่าเรตติ้งถล่มทลายสัปดาห์แรกมีคนดูทะลุ100 ล้านคนไหวพริบการด้นสดและการดำเนินรายการที่ดึงอารมณ์ผู้แข่งขันของแกสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการทีวีเปลี่ยนเทรนด์การเลือกพิธีกรเกมโชว์ในอเมริกาไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับและบทบาทที่เราคุ้นเคยที่สุดกรรมการอเมริกาสก็อตทาเลนต์แกเข้ามาทำหน้าที่ในซีซั่นที่ 5และกลายเป็นกรรมการที่อยู่คู่รายการยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า15 ฤดูกาลสไตล์การตัดสินของแกคือการมองภาพรวมความบันเทิงและให้โอกาสศิลปินแนวแปลกใหม่แกพร้อมกดโกลเด้นบัตเซอร์ส่งตรงผู้แข่งขันที่มีเอกลักษณ์ลึกซึ้งเช่นเกรซ แวนเดอร์วอลหรือดรู ลินช์เข้าสู่รอบต่อไปทันทีแต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่ในซีซั่น 10 มีนักสะกดจิตคริส โจนส์มาทำการสะกดจิตฮาวิบนเวทีซึ่งฮาวิเป็นคนที่กลัวเชื้อโรคอย่างรุนแรงและหลีกเลี่ยงการจับมือกับผู้อื่น
แต่นักสะกดจิตทำให้แกเชื่อว่าเพื่อนกรรมการใส่ถุงมือยาง จนแกยอมเอื้อมมือไปจับมือได้สำเร็จ แม้คนดูจะทึ่งแต่งานนี้กระทบจิตใจฮาวิอย่างมากเพราะแกไม่ได้เตรียมใจรับมือกับสภาวะความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจนต้องเข้ารับการบำบัดดูแลจิตใจหลังจบโชว์เลยครับพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพจิตหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมแกถึงโกนหัวโล้นคำตอบคือแกรู้สึกว่าเส้นผมอาจเป็นแหล่งสะสมของสิ่งสกปรกซึ่งเป็นผลมาจากโรค OCD แกต้องรับมือกับความวิตกกังวลนี้มาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งแกเผลอพูดถึงอาการ OCD ของตัวเองออกไมค์ในรายการวิทยุโดยไม่ได้ตั้งใจตอนแรกแกคิดว่าชีวิตในวงการจะจบสิ้นแล้วแต่ผลกลับตรงกันข้ามสังคมส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามแกเลยตัดสินใจเขียนหนังสืออัตชีวประวัติ Here's the deal Don't touch me เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพจิตให้แก่สังคมและกลายมาเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการรณรงค์เรื่องสุขภาพจิตระดับชาติอย่างแคมเปญ Bell Let's Talk อีกด้วยนอกจากนี้ความต้องการหลีกเลี่ยงเชื้อโรคยังจุดประกายวิสัยทัศน์ทางธุรกิจทำให้แกเข้าไปร่วมลงทุนในบริษัทโปรโตโฮโลแกรมซึ่งเป็นเทคโนโลยีฉายภาพโฮโลแกรมแบบเรียลไทม์ช่วยให้แกสามารถไปปรากฏตัวสัมภาษณ์หรือออกรายการในอีกเมืองหนึ่งได้โดยไม่ต้องออกเดินทางไปแออัดกับผู้คน ถือเป็นการนำโจทย์ชีวิตส่วนตัวมาต่อยอดเป็นนวัตกรรมธุรกิจได้อย่างชาญฉลาดมากครับปัจจุบันฮาวิแมนเดลประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในบทบาทนักแสดงพิธีกรและนักธุรกิจจากเด็กที่เคยสับสนและต้องรับมือกับสภาวะทางจิตใจอย่างหนักแกสามารถเปลี่ยนความท้าทายเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังในการสร้างเสียงหัวเราะและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกกล้าที่จะเปิดอกพูดคุยเรื่องสุขภาพจิตอย่างเปิดเผยเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของฮาวิแมนเดลได้ทั้งความบันเทิงและข้อคิดดีๆใช่ไหมล่ะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณประทับใจมุมไหนของฮาวิมากที่สุดและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง iStyle CG ไว้ด้วยนะครับวันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ